หน้าจอเรือนใหม่นิสสันฟรอนเทีย YD ของคุณพี่หมูนำมาซ่อมหน้าร้านสาขา 2อำเภอเมืองด้วยการไม่ติดเข็มใช้งานไม่ได้ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนใหม่จัดเรียงระบบไฟล์เมนบอร์ดใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อมประกอบเมนบอร์ดหน้าจอเรือนใหม่และเอสเข็มเสร็จเรียบร้อยจ่ายแรงดันไฟเทสเข็มทุกเข็มใช้งานได้ปกติเลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิมขอขอบคุณคุณพี่หมูที่ไว้วางใจนำหน้าจอเรือนใหม่มาให้เราดูแลกันขอบคุณมากๆครับผม